ทำไรอ่ะอ้าวสวัสดีครับผมเบลฮะหลายๆคนอาจจะเห็นผมในบทบาทอื่นๆมาหลายปีนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งที่ชอบรักสัตว์ครับผมรักจนเวอร์เลยฮะทำยูทูบเบอร์มาจุดหนึ่งก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆที่ชอบดู YouTube มาติดตามอีกด้านหนึ่งของเบลวันนี้ผมทำช่องเลี้ยงสัตว์ครับวันนี้คลิปเปิดช่องคนเพชรผมจะพามาดูการลงทุนของผมครับผมสร้างบ้านสร้างสถานที่ให้หมาผมลงทุนอุปกรณ์ไอเทมต่างๆหมดไปเท่าไหร่มาเริ่มกันเลยครับเริ่มจากพื้นที่เลี้ยงก่อนเลยนะฮะก่อนที่ผมจะเอาหมาเข้ามาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แบบนี้เลยมันไม่มีแอร์ผมจึงมีความจำเป็นต้องติดแอร์เพื่อควบคุมอากาศในห้องนี้ให้เย็นอยู่ตลอดเวลา 20,000 ครับผมจากนั้นฮะผมตีกำแพงขึ้นมาครับควบคุมอากาศมันก็จะได้ควบคุมพื้นที่ได้ 20,000 ม่านเมื่อพวกนี้ 4,900 เพื่อกรองแสงอาทิตย์ปิดเปิดให้หมารู้ว่าสว่างแล้วตื่นได้แล้วจ้าต่อไปเป็นเรื่องของกรงเลี้ยงนะครับผมก็เลือกสแตนเลสครับเพราะหนึ่งเลยไม่ขึ้นสนิมแข็งแรงทนทาน 20,000 ส่วนนี้ก็เป็นกรงสำหรับหมาพันเล็กหรือลูกหมานะครับผมก็ 1,000 บาทครับไม่ขาดไม่เกินโซนขี้โซนเยี่ยวนะครับผมก็ให้ช่างในสแตนเลสขนาดใหญ่2ขนาดแล้วก็ปูข้างในด้วยแผ่นรองเยี่ยวนะฮะเพื่อไว้ดูดกลิ่น 2,000 บาทส่วนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านเผื่อหลงลืมเครื่องให้อาหารน้องหมาอัตโนมัติเห็นไหมอันนี้ 11,000 ส่วนนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศครับผมด้วยการที่เราเลี้ยงหมามากกว่า1ตัวอยู่ในบ้านแล้วมีคนอยู่และเป็นที่ปิดมันจะทำให้เกิดภูมิแพ้มีไวรัสแบคทีเรียอะไรในบ้านหรือเปล่าก็เลยจัดเครื่องนี้มาเลย 24,900 จำได้ความดีงามของมันคือมันสามารถคอนเนคกับมือถือและบอกผมว่าห้องของผมมีอุณหภูมิที่ดีขึ้นแย่ลงอย่างไรรวมไปถึงเทียบอากาศในกรุงเทพด้วยว่าห้องเรากับกรุงเทพเนี่ยอะไรสะอาดกว่ากันควบคุมอากาศที่ดีไม่พอแล้วคุณยังต้องดับกลิ่นเหม็นด้วยนี่ฮะเป็นเครื่องพ่นโอโซนกลิ่นหอมผมซื้อมาประมาณ 2,000 ครับมันจะเป็นตัว USB ให้ความหอมตรงนี้ชื่นใจเครื่องซักผ้าไม่สามารถเอาไปรวมบุคคลได้ก็เลยซื้อเครื่องซักผ้าแยกมาอันนี้รู้สึกจะประมาณ 14,500 ไว้สำหรับซักอุปกรณ์ชุดของเล่นเครื่องนอนของมันผ้าปูของหมาทั้งหมดผมซื้อแยกไว้ครับผมแล้วก็นี่เป็นผ้ายางออกกำลังกายของมันเวลามันเดินออกกำลังกายหรือฝึกผมจะใช้ผ้านี้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทอย่างน้อยๆนะฮะตรงนี้จะช่วยให้มันเนี่ยไม่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะสะโพกลืมช่างแม่งข้ามมันก็เมื่อเราไม่อยู่บ้านหรือใช้วิธีการอยากดูพฤติกรรมหมาเพราะหากว่าเรามายืนดูเนี่ยหมามันเห็นเรามันอาจจะไม่แสดงพฤติกรรมที่แท้จริงออกมาผมจึงใช้กล้อง IP Camera นี่ความชัด Full HD 1080p ส่องมาปุ๊บเนี่ยสามารถใช้มือถือของเราเนี่ยเว้ยดูได้ว่ามันไปไหนส่องซ้ายของขวาเลื่อนได้นี่อันนี้ก็เป็นปลอกคออัจฉริยะอันละ 1,690 บาทซึ่งมันนะฮะสามารถดูได้ว่าหมาเรานอนวันละกี่นาทีออกกำลังกายไปเท่าไหร่แคลอรี่ที่ใช้ไปในวันนี้เท่าไหร่ซึ่งจะดูได้ว่าหมาคุณป่วยหรือเปล่าเพราะถ้าหากมันนอนเยอะก็จะได้อนุมานว่ามันไม่ปกติหรือว่าถ้ามันวิ่งเยอะไปอนุมานได้ว่ามันเป็นหมาดิตู้เย็นมันต้องมีตู้เย็นอ้าวหมาเรากินอาหารสดก็มีอาหารบาร์ที่ว่านี่ก็เป็นพวกเนื้ออย่างงี้ฮะนี่บาร์ฟคืออาหารที่เป็นเนื้อไก่บดไก่ดิบกินอย่างนั้นเลยไม่จำเป็นจะต้องกินเป็นเม็ดนะกินดิบก็ดีได้เรื่องของผลสวยตู้เย็นนี้ก็รวมนมมันนี่ไม่ได้นมคนนะนมหมาแยกมาเลยมีแค่คนเอาแบรนด์ไปใส่แดงแค่นั้นเองเอาแบรนด์ไปใส่กินตู้เย็นนี้ผมรู้สึกจะประมาณ 13,900 โอ้โหอันนี้ก็คือเครื่องถูพื้นอัจฉริยะครับผมขี้เกียจไม่อยากจะใช้มือถูเองก็ใช้เครื่องถูพื้นอัจฉริยะวิธีใช้ง่ายๆเอาตีนกดตรงนี้เท้าเอาเท้ากดปุ่มปึ๊ดแล้วเราก็เดินบังคับเอาเป็นคอนโทรลโอ้โหนึกว่าอยู่ในทรอนเลกาซี่ถนนเครื่องราคา5,900 บาทเท่านั้นครับเครื่องนี้เครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นพลังช้างสารตัวนี้ผมจำได้ว่า 26,000 เป็นเครื่องดูดฝุ่นแพงสุดที่ผมไปเจอในวันนั้นเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นรุ่นที่ทำมาเพื่อดูดขนสัตว์นี่ที่นอนมาเนี่ยมีเพียบ 1,600 อันนี้เลื่อยเบาอันนี้เป็นแพรของพี่เพชรเขานี่ชุดเครื่องนอนมาเห็นป่ะในกองอ่ะอันละ 800 นะเว้ยเฮ้ยกูซื้อของคนให้ครับผมรักหมาต้องลงทุนครับดูอุปกรณ์ไปกันตั้งเยอะแล้วนะครับผมมาดูหมาของผมกันบ้างฮะผมมีหมาทั้งหมด3ตัวตอนนี้นะครับตัวแรกครับนี่บราวนี่ครับโอ้ย
เป็นหมาสุนัขจรจัดนะครับเป็นพันทางพันผสมนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยแม่เขาโดนรถชนนะครับผมแล้วก็บาดเจ็บไม่สามารถให้นมได้เห็นเรื่องสงสารครับก็เลยเอาเบลนี่มาเข้าบ้านซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่มีมูลค่านะว่ากันตรงๆเลยผมได้มาฟรีๆนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเลยเจ้าจะเป็นหมาจรจัดที่โชคดีที่สุดในโลกนะจ๊ะรู้เปล่าทำความรู้จักไว้สอนกดสับนี่กดเป็นเปล่ากดจับเป็นผมเด็กครับกดจับเป็นผมเด็กแค่ตัวนี้ครับผมแม่มะลิอายุ2 เดือนนะฮะเป็นหมาพันธุ์ลาบราดอร์ตัวเมียมีความเรียบร้อยสูงมากเลยผมได้มาในราคา 10,000 บาทครับเอามาเล่นกับน้องเบานี่โอ้ตัวหนักมากอายุ2 เดือนนี่ตอนนี้น้ำหนัก8 โลเข้าไปแล้วนะเนี่ย2 เดือนนะเนี่ยดูดิโอ้โหนี่ติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวแป๊บเดียวตัวเท่ายักษ์เอาลูกเข้ากรงไปโอ้ไอ้ตัดเปลือกไปตัวนี้เป็นหมาชิบะนะครับอิมพอร์ตมาจากญี่ปุ่นเลยชื่อว่าเพชรครับเป็นหมาตัวผู้นะครับมันเนี่ยมีราคาบอกเลยครับไม่เบาครับ 60,000 บาทตัวนี้นี่ได้มานะครับฟาร์มดีเลยสรุปแล้วนะฮะผมซื้อหมามาเตรียมอุปกรณ์หมากว่าจะได้เลี้ยงให้สมใจเนี่ยก็ใช้เงินไปประมาณ 200,000 กว่าบาทรักหมาต้องลงทุนครับก็ไม่ต้องเวอร์แบบผมนะครับหากใครคิดจะเลี้ยงหมาให้รู้นะครับว่าการที่คุณนำหมาเข้ามาในบ้านมันไม่ใช่แค่คุณเลี้ยงหมาครับแต่คุณกำลังเอาอีก1 ชีวิตที่มีลมหายใจมีความรู้สึกมีความรักเข้ามาในบ้านดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าดูแลที่ดีมากๆรักมากๆเป็นอย่างไรครับผมและสัปดาห์หน้านะครับผมอย่าลืมนะฮะมาติดตามเจ้าเพชรเจ้ามะลิเจ้าบ่าวนี่ด้วยนะครับว่าเขาจะมีชีวิตดียังไงบ้างเพราะขนเพชรตามทุกคนไม่ได้แต่ทุกคนตามขนเพชรได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเสียงอะไรอ่ะงงสูงหน้างงเฮ้ อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe นะครับผมเพื่อติดตามหมาทั้ง3 ตัวติดตามชีวิตของพวกเราด้วยนะครับว่ามันจะโตไปในรูปแบบไหนนะฮะ